ตีสามกว่าของเช้ามืดวันที่19สิงหาที่คุมบ้านฝายชุมชนบ้านศิลาแดงตำบลศิลาแรงอำเภอปัวน้ำที่เคยไหลอยู่ในร่องหลังหมู่บ้านมาทั้งชีวิตจู่ๆมันเปลี่ยนทิศแล้วพุ่งเข้าหน้าบ้านคนครูโรงเรียนคนหนึ่งกำลังจะออกมาดูสถานการณ์ปรากฏว่าน้ำมาถึงตัวก่อนแรงจนยืนไม่อยู่สิ่งเดียวที่คว้าได้ทันคือเสาบ้านตัวเองโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ระบบเตือนภัยในหมู่บ้านเงียบสนิทในหุบเขาแบบนั้นเครื่องมือขอชีวิตรอดของครูคนนี้เหลืออยู่อย่างเดียวคุณผู้ชมครับแล้ว3วันต่อมารัฐบาลก็ประกาศเตรียมเงิน100ล้านบาทลงมาฟื้นฟูน่านเดี๋ยวเราจะมานั่งกดเครื่องคิดเลขด้วยกันว่า100ล้านที่ว่านี่พอกับที่พังไปจริงไหมเริ่มที่ตัวครูก่อนฮะต้นเรื่องที่ส่งเข้ามาระบุชื่อว่าปวีนาการศีลชาวบ้านแถวนั้นเรียกสั้นๆว่าครูแนนข้าราชการครูในพื้นที่บ้านอยู่หมู่7ติดลำน้ำภาพที่ครูแนนเล่าคือแบบนี้ฝนมันเทมาตั้งแต่ดึกของวันที่18ตกไม่หยุดตกแบบไม่ยอมเบาลงเลยน้ำจากดอยภูคาไหลลงมาเติมลำน้ำจนล้นพอมันล้นปุ๊บทางน้ำเดิมรับไม่ไหวมวลน้ำก็หาทางใหม่เองแล้วทางใหม่ที่มันเลือกก็คือถนนในหมู่บ้านครูแนนบอกว่ามันเชี่ยวขึ้นแบบทันทีทันใดไม่ได้ค่อยๆขึ้นให้ตั้งตัวเองเนี่ยเกือบถูกพัดออกไปกับกระแสน้ำแล้วต้องกอดเสาบ้านไว้กอดจนกว่าคุณพ่อจะโยนเชือกมาให้ทันแล้วดึงกลับเข้ามาได้โอ้โหผมนึกภาพตอนที่มือยังจับเสาอยู่แล้วมองไม่เห็นว่าเชือกจะมาถึงไหมแล้วรู้สึกหนักตรงอกจริงๆเอาล่ะทีนี้พอตั้งหลักได้ปัญหาถัดมาคือจะบอกใครสัญญาณมือถือในโซนนั้นล่มโทรไม่ติดระบบเตือนภัยของหมู่บ้านก็ใช้การไม่ได้ที่ครูแนนทำก็คืออาศัยช่วงที่สัญญาณกระพริบขึ้นมาแวบหนึ่งยิงข้อความและคลิปขึ้นโซเชียลบอกพิกัดบอกว่าในซอยมีใครเหลืออยู่บ้างคนที่เห็นก็แชร์ต่อกันเป็นทอดๆจนไปสะดุดตาเจ้าหน้าที่หน่วยที่เข้ามาคือหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่32ที่ฐานอยู่ที่ตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงทำงานใต้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่38กำลังพลชุดนี้ฝ่ากระแสน้ำเข้าไปในซอยไล่เคาะบ้านทีละหลังและพาผู้สูงอายุผู้พิการและกลุ่มเปราะบางรวมกว่า20ชีวิตออกมาพักที่วัดป่ามืดได้อย่างปลอดภัยเฉพาะคุ้มบ้านฝายคุ้มเดียวเนี่ยบ้านเสียหายหนัก33หลังคาเรือนผู้ประสบภัยกว่า130คนคือคุณผู้ชมต้องเข้าใจภูมิประเทศแถวนี้ก่อนมันไม่ใช่น้ำท่วมขังแบบในเมืองที่ค่อยๆซึมมันคือน้ำป่าที่พะดินโคลนกับซากกิ่นไม้ทั้งดอยลงมาทับพอน้ำลดของที่เหลือไว้ในบ้านไม่ใช่รอยคราบแต่เป็นโคลนหนาเป็นฟุตส่วนคำถามที่ค้างกันไว้ว่ามวลน้ำจากปัวไหลลงมาถึงตัวเมืองน่านแล้วสูงแค่ไหนตัวเลขออกมาแล้วสถานีวัดในเขตอำเภอเมืองน่านขึ้นไปแตะประมาณ 8.5 เมตรช่วง 7 โมงเช้าวันที่20ก่อนจะทรงตัวแล้วค่อยๆลดตัวเลขนี้ยังต่ำกว่าสถิติปี2567ที่ขึ้นไป 8.7 เมตรอยู่นิดหน่อยแปลว่าเขตเมืองรอดจากจุดที่แย่ที่สุดมาได้แต่ปัวรับไปเต็มๆแทนยอดผู้ได้รับผลกระทบก็ขยับจากเดิมที่พูดกันไว้ว่าปัวกระทบราว 8,000 ครัวเรือนล่าสุดสรุปของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเมื่อวันที่21จังหวัดน่านกระทบ7อำเภอ34ตำบล223หมู่บ้าน 21,000 ครัวเรือนคนเดือดร้อน 66,000 กว่าคน21,000 ครัวเรือนนะครับ 21,000 ส่วนผู้เสียชีวิตยังอยู่ที่2รายและภาพจากดาวเทียมของจิสดาจับพื้นที่น้ำท่วมขังไว้ได้กว่า 17,000 ไร่กระจุกหนักแถวอำเภอเวียงสาทีนี้มาที่ฝั่งคนถือธงคุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์รองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลพื้นที่ภาคเหนือแกลงมาปักหลักที่น่านตั้งแต่วันแรกที่น้ำมานอนค้างในพื้นที่วันที่2ลงเรือไปดูจุดที่รถเข้าไม่ถึงแล้ววันที่21ก็เดินเท้าลุยโคลนเข้าไปในบ้านศิลาแดงตรวจทีละหลังรวมถึงแวะไปที่บ้านครูแนนด้วยภารกิจเฉพาะหน้าของตัวยศชนันท์เองเนี่ยมีอยู่3อย่างแรกคือลากเครื่องจักรกลหนักเข้าพื้นที่ให้ได้ก่อนเพราะแกบอกตรงๆว่าปริมาณดินโคลนหลังน้ำลดมันเกินกำลังคนไปละจะให้ชาวบ้านตักด้วยพลั่วกันเองไม่ไหวหรอกฮะอย่างที่2คือวิ่งประสานกรมป้องกันขอขยายวงเงินทดลองราชการฉุกเฉินขึ้นไปเป็น100ล้านบาทพร้อมกับเตรียมมัดงบซ่อมบ้านเรือนเข้ามาด้วยและอย่างที่3คือออกคำสั่งด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง17จังหวัดภาคเหนือให้เดิน6มาตรการรับมือน้ำท่วมพร้อมกันหัวใจคือให้มีคนสั่งการคนเดียวจบในแต่ละจังหวัดไม่ใช่ต่างคนต่างสั่งเตรียมกำลังพลไว้ให้พร้อมเร่งอพยพกลุ่มเปราะบางก่อนใครเฝ้าระวังข่าวปลอมไม่ให้คนตื่นตระหนกรายงานตรงถึงส่วนกลางและให้ตำรวจทหารท้องถิ่นปักหลักช่วยประชาชน24ชั่วโมงถ้าสถานการณ์แรงขึ้นแล้วนายกอนุทินชาญวิรากูลอยู่ไหนตอนน้ำมาอยู่ต่างประเทศครับติดภารกิจเยือนออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์อย่างเป็นทางการสิ่งที่แกทำจากอีกซีกโลกคือยกหูโทรหาคุณยศชนันท์โดยตรงฟังรายงานจากปลัดกระทรวงมหาดไทยอีกทางแล้วสั่ง2เรื่อง1คือให้ทุกหน่วยระดมกำลังลงเต็มที่2คือให้บูรณาการกันลดขั้นตอนเอกสารลงส่งของถึงมือชาวบ้านให้เร็วที่สุดคำถามคือทำไมต้องโทรมาสั่งตัดขั้นตอนเอกสารทั้งที่ตัวเองยังไม่ได้กลับคือมันเป็นเรื่องของกลไกนะฮะปกติงบภัยพิบัติมันมีขั้นตอนของมันต้องประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยก่อนแล้วสำรวจแล้วรับรองแล้วประชาคมหมู่บ้านแล้วถึงเบิกแต่ละด่านมีคนเซ็นคนละคนแล้วแต่ละคนก็รอเอกสารจากด่านก่อนหน้า
ถ้าปล่อยไปตามจังหวะปกติเนี่ยกว่าจะขยับก็เป็นสัปดาห์ในขณะที่โคลนในบ้านมันแห้งแข็งภายในไม่กี่วันแล้วขุดยากกว่าเดิม10 เท่าการที่นายกโทรลงมาเองเนี่ยภาษาชาวบ้านคือการเอาน้ำหนักของตำแหน่งไปวางทับให้คนระดับปฏิบัติกล้าเซ็นก่อนแล้วค่อยตามเก็บเอกสารที่หลังโดยที่ปลายทางไม่ต้องกลัวโดนสอบย้อนหลังตามกำหนดการที่โฆษกรัฐบาลแถลงไว้นายกถึงไทยค่ำวันที่ 22 แล้วเช้าวันที่ 23 บินลงน่านทันทีก่อนจะต่อไปอุบลราชธานีในช่วงบ่ายเดี๋ยวเก็บวันนี้ไว้ในใจก่อนท้ายเรื่องเราจะกลับมาที่วันนี้อีกทีส่วนเรื่องที่ผมอยากให้ฟังให้ดีที่สุดของวันนี้คือเรื่องที่ครูแนนต้องรอดด้วยการโพสต์โซเชียลมันสะท้อนอะไรครับมันสะท้อนว่าระบบเตือนภัยของเรามีจุดบอดตรงชั้นล่างสุดคือชั้นที่ติดตัวชาวบ้านต้องบอกว่ารอบนี้ส่วนกลางไม่ได้นิ่งนะฮะกรมป้องกันยิงข้อความเตือนแบบส่งเข้ามือถือทุกเครื่องในพื้นที่หรือที่เรียกกันว่าเซลล์บรอดแคสต์ออกไปหลายรอบทั้งเตือนพื้นที่เสี่ยงล่วงหน้าที่ปัวท่าวังผาเมืองน่านเวียงสาทั้งเตือนฝนหนักโซนบ่อเกลือทุ่งช้างเฉลิมพระเกียรติแต่คุณผู้ชมลองคิดตามนะฮะข้อความเตือนที่ดีแค่ไหนมันวิ่งบนเสาสัญญาณพอเสาล้มไฟดับสายใยแก้วขาดระบบทั้งระบบก็เหลือศูนย์ทันทีครูแนนไม่มีระบบเตือนแต่ระบบเตือนมันตายพร้อมกับหมู่บ้านนี่แหละคือจุดบอดตัวจริงไม่ใช่ว่าเราไม่มีเทคโนโลยีแต่เราแขวนทุกอย่างไว้กับโครงสร้างที่พังพร้อมกับภัยนั่นเองหลังเกิดเรื่องค่ายมือถือถึงต้องเข็นรถสถานีฐานเคลื่อนที่ขึ้นเหนือส่วนหน่วยงานโทรคมนาคมของรัฐก็หิ้ววิทยุสื่อสารกับเน็ตฉุกเฉินเข้าไปตั้งใหม่ทีนี้ที่รัฐบาลบอกว่าจะเอาระบบใหม่มาแก้ทั้ง One Map ทั้ง Digital Twin ทั้ง GIS ฟังดูเป็นศัพท์ฝรั่งเต็มไปหมดผมแปลเป็นภาษาบ้านๆให้ฮะ One Map คือการทำให้ทุกหน่วยงานใช้แผนที่ฉบับเดียวกันเลิกต่างคนต่างถือแผนที่คนละใบแล้วเถียงกันว่าหมู่บ้านนี้อยู่ในเขตใครส่วน Digital Twin คือการจำลองพื้นที่จริงไว้ในคอมพิวเตอร์ให้รู้ว่าถ้าฝนตก200มิลลิเมตรที่ยอดดอยภูคาอีกกี่ชั่วโมงน้ำจะถึงหน้าบ้านใครส่วน GIS คือฐานข้อมูลว่าใครอยู่ตรงไหนบ้านไหนมีคนป่วยติดเตียงบ้านไหนมีคนแก่อยู่ลำพังถ้าทำได้จริงสิ่งที่ได้ไม่ใช่แค่เตือนเร็วขึ้นแต่คือรู้ล่วงหน้าว่าต้องไปเคาะบ้านไหนก่อนอย่าลืมนะครับว่าผู้เสียชีวิตรายแรกของรอบนี้คือผู้ป่วยติดเตียงที่ตำบลศิลาเพชรซึ่งอพยพเองไม่ได้แต่ผมขอตั้งข้อสังเกตไว้ข้อเดียวระบบพวกนี้ยังต้องวิ่งบนสัญญาณอยู่ดีถ้าไม่ลงทุนกับตัวที่ไม่ต้องพึ่งเสาไปพร้อมกันอย่างห่อเตือนภัยที่มีแบตสำรองหรือวิทยุชุมชนแบบเก่ามันก็จะพังซ้ำรอยเดิมมาถึงเรื่องเงินกันบ้างเอาละนับดูแล้วก็คือแบบนี้ปกติผู้ว่าราชการจังหวัดมีวงเงินทดลองราชการอยู่20ล้านบาทต่อภัย1ครั้งรอบนี้ขอขยายขึ้นเป็น100ล้านฟังดูเยอะใช่ไหมฮะเอามาหารดูครับค่าซ่อมแซมบ้านที่เสียหายบางส่วนหลักเกณฑ์ใหม่ที่เพิ่งปรับเมื่อต้นเดือนมีนาคมปีนี้จ่ายตามจริงไม่เกินหลังละ 88,600 บาทปรับขึ้นมาจากเดิม 49,500 ถ้าเอา100ล้านมาจ่ายค่าซ่อมบ้านอย่างเดียวแบบเต็มเพดานทุกหลังจะได้ประมาณ 1,100 หลังแต่ครัวเรือนที่เดือดร้อนในจังหวัดน่านตอนนี้อยู่ที่ 20,000 กว่าแล้วเงินก้อนนี้มันไม่ได้มีแค่ค่าซ่อมบ้านนะฮะมันต้องหารกับค่าจัดการศพผู้เสียชีวิตรายละไม่เกิน 29,700 ค่าน้ำมันเครื่องจักรกลหนักที่ตักโคลนค่าอาหารในศูนย์อพยพค่าเครื่องมือประกอบอาชีพครอบครัวละไม่เกิน11,000แล้วยังต้องเหลือไว้เผื่ออำเภออื่นที่ยังจบไม่ด้วยแล้วของที่เบิกจากก้อนนี้ไม่ได้ล่ะคุณผู้ชมเดาออกไหมฮะรถยนต์ครับรถเก๋งรถกระบะที่จมโคลนอยู่หน้าบ้านหลักเกณฑ์เงินทดลองราชการมันเขียนไว้เพื่อช่วยที่อยู่อาศัยกับเครื่องมือทำมาหากินไม่ได้เขียนไว้ชดใช้ค่ารถคันหนึ่งในต่างจังหวัดคือ 3-4 แสนขึ้นใครทำประกันชั้น1ไว้ก็รอดตัวไปใครผ่อนอยู่แล้วทำแค่พรบอันนี้คือรับเต็มเองส่วนพื้นที่การเกษตรไร่ข้าวโพดนาข้าวสวนที่จมโคลนต้องไปเบิกอีกช่องทางหนึ่งของฝั่งเกษตรซึ่งช่วยตามพื้นที่จริงและตีเพดานไว้ที่ครัวเรือนละไม่เกิน30ไร่รวมความแล้วก็คือ100ล้านนี้ไม่ใช่เงินซ่อมความเสียหายทั้งหมดมันคือเงินตั้งต้นให้ระบบมันขยับได้ทันทีเท่านั้นเองความเสียหายจริงถ้ารวมบ้านรวมรถรวมที่ทำกินรวมโรงเรียนที่กระทบกว่า50แห่งวัดอีก30กว่าแห่งกับสะพานและถนนที่ขาดตัวเลขจริงจะพุ่งไปไกลกว่านี้มากถ้าให้ผมประเมินแบบคนดูข่าวมาหลายรอบนะฮะเงินหลักพันล้านที่หลายฝ่ายพูดถึงกันไม่ใช่ตัวเลขเวอร์เลยเดี๋ยวต้องรอตัวเลขทางการหลังสำรวจเสร็จอีกทีเรื่องสุดท้ายเรื่องปากท้องเครือเจริญโภคภัณฑ์ส่งของเข้าพื้นที่3จุดโรงครัวพระราชทานของมณฑลทหารบกที่38ที่วัดพระธาตุเบงสกัดอำเภอปัวได้หมูบด100กิโลกรัมกับไข่ไก่100ถาดศูนย์อพยพที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอปัวได้เนื้อไก่200กิโลกรัม
แล้วโรงครัวสมาคมสว่างนครน่านรวมใจในอำเภอเมืองได้ไข่อีก100ถาดพร้อมน้ำดื่มส่งเข้าโรงครัวพระราชทานส่วน CPO เจ้าของร้านสะดวกซื้อก็เอาขนมปังข้าวกล่องของแช่แข็งไปแจกที่จุดรวมผู้ประสบภัยในเขตเทศบาลเมืองน่านฟังตัวเลขแล้วดูเยอะนะฮะแต่ผมชวนคิดต่ออีกนิดไข่1ถาดคือ30ฟอง200ถาดก็คือ 6,000 ฟองหมูกับไก่รวมกัน300กิโลกรัมถ้าคิดหยาบๆที่หัวละ50กรัมต่อมื้อก็ได้ราว 6,000 มื้อรวมกับไข่ก็ตก 12,000 มื้อโดยประมาณในขณะที่คนเดือดร้อนทั้งจังหวัด 60,000 กว่าคนแปลว่าของล็อตนี้ยังไม่ถึงคนละมื้อด้วยซ้ำคือประเด็นที่ผมอยากให้จับไม่ใช่ว่าใครให้น้อยให้มากนะฮะแต่คือการที่โปรตีนสดต้องถูกขนขึ้นมาจากข้างนอกเป็นตันๆแบบนี้มันแปลว่าระบบซื้อขายอาหารของน่านหยุดเดินไปแล้วตลาดสดจมร้านชำจมห้องเย็นไม่มีไฟแม่ค้าที่เคยขายหมูขายไข่อยู่ในตลาดก็กลายเป็นผู้ประสบภัยไปด้วยเส้นทางหลักอย่างทางหลวงหมายเลข101ช่วงเข้าปัวก็ผ่านไม่ได้สะพานบางแห่งขาดรถส่งของวิ่งไม่ถึงหนักที่สุดคือ3ตำบลของอำเภอปัวคือภูคาศิลาแรงและวรณหรรวม14หมู่บ้าน 1,400 กว่าหลังคาเรือนคนกว่า 4,000 คนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเป็นวันที่3ขาดแคลนอาหารผู้ป่วยจะออกมาหาหมอก็ออกมาไม่ได้ตอนนี้แขวงทางหลวงกำลังเร่งทำสะพานชั่วคราวให้แล้วมันจะลามมาถึงค่าครองชีพยังไงผมมองแบบนี้ฮะพอของสดขาดราคาในตลาดที่ยังเปิดได้จะขยับขึ้นก่อนเป็นอย่างแรกแล้วเกษตรกรที่เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ในพื้นที่ก็เจอ2เด้งทั้งเสียของทั้งขายไม่ได้เพราะรถเข้าไม่ถึงพอถนนเปิดของจากข้างนอกจะทะลักเข้ามาพร้อมกันทีเดียวราคาก็จะเหวี่ยงอีกรอบระยะที่ต้องระวังจริงๆไม่ใช่สัปดาห์นี้แต่คือ 2-4 สัปดาห์ข้างหน้าตอนที่ของบริจาคหมดแล้วแต่ตลาดยังฟื้นไม่เต็มที่คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้เช้านายกกับคณะจะลงถึงน่านในขณะที่นักวิชาการด้านน้ำอย่างดร.เสรีสุภาราทิตเตือนไว้ว่าช่วงวันที่ 23 นี่แหละอาจมีฝนอีกระลอกเข้าภาคเหนือตอนล่างกับน่านบนดินที่อิ่มน้ำจนไม่รับอะไรอีกแล้ววันเดียวกันจึงเป็นทั้งวันที่ผู้มีอำนาจสูงสุดไปยืนอยู่ในโคลนและเป็นวันที่ฟ้าอาจเทลงมาซ้ำใครมีญาติอยู่โซนปัวบ่อเกลือทุ่งช้างโทรเช็คกันไว้ก่อนนะฮะแล้วอย่าเพิ่งขับรถขึ้นไปรับใครเองถ้ายังไม่ได้ถามแขวงทางหลวงสายด่วน1784ยังรับตลอด24ชั่วโมง